เออพอดีเลยโล่งเลยออกไปกิ่งเดียวโล่งโจ่งเลยนี่ยังไม่มากเท่าไรนะถ้าใบมากกว่านี้คืนไม่ได้เลยนะเนาะคืนก็เกลือไอ้ดิ